้าช่างบันดาลสวรรค์ช่างบันดลชีวิตของคนต้องดิ้นรนทุกวันไปเราอายตัวเองเราทำในสิ่งที่แบบว่ามันไม่ถูกต้องแล้วก็มันไม่ดีเงี้ยทุกๆคนน่ะที่เขาอยู่ในวงและเขาทำดีกันหมดอ่ะตัวเราเนี่ยเป็นตัวเอกที่จะต้องแบบพาทัพอ่ะเดินไปเงี้ยแต่กลับกลายเป็นว่าเราไม่มีวินัยเราไม่มีระเบียบมันเหมือนเป็นเงาสะท้อนกลับมาว่าเฮ้ยคุณใช้ไม่ได้แล้วนะแม่จ๋าช่วยลูกทีลูกอยากมี